สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมูนุ่มกันครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหมักหมูกันไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีเป็นสันคอหมูครับอันนี้สไลด์แบบบางๆนะครับผมซื้อแบบที่เขาสไลด์สำเร็จรูปแล้วนะครับอันนี้ผมซื้อจากแมคโครนะก็สะดวกเลยครับหั่นให้เป็นชิ้นขนาดตามความต้องการได้เลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือหมักกันเลยครับก่อนอื่นก็แป้งมันครับซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำมันพืชครับถ้าใครชอบกลิ่นหอมของน้ำมันงาจะใช้เป็นน้ำมันงาก็ได้เช่นกันนะครับน้ำตาลปี๊บพริกไทยป่นแล้วก็ไข่ไก่ครับเสร็จแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับนี่เราจะต้องหมักเนื้อหมูทิ้งไว้ก่อนนะครับอย่างน้อย30 นาทีนะเพื่อให้หมูนุ่มแล้วก็เด้งครับเนี่ยครับพอสังเกตว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้แล้วครับพักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ครับเวลาเลือกซื้อผมจะเลือกซื้อแบบมียี่ห้อนะครับจะได้ดูที่ส่วนผสมได้ครับเราจะดูเส้นใหญ่ที่มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าเยอะๆนะครับอย่างเงี้ยแป้งข้าวเจ้า 79% ครับจะทำให้เราได้เส้นใหญ่ที่นุ่มเหนียวครับทานอร่อยนะเทใส่ชามได้เลยครับวันนี้ผมจะทำสำหรับ 6-8 ที่นะครับก็ใช้เส้นใหญ่1 กิโลเลยนะครับนี่ก็ยีเส้นให้กระจายตัวดีก่อนเลยครับพอยีเส้นใหญ่ได้ที่แล้วก็ซีอิ๊วดำครับใส่ลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับปริมาณนี้ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับซีอิ๊วดำก็จะช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมให้กับตัวเส้นของเราครับคลุกขยำให้ทั่วๆก่อนเลยนะครับนี่ครับได้ขนาดนี้โอเคแหละพักรอไว้ก่อนเลยครับผักคะน้าครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปอกเสี้ยนตรงโคนออกให้เรียบร้อยนะครับผมปอกเตรียมไว้แล้วหั่นเป็นท่อนๆขนาดตามความต้องการได้เลยครับใครจะใช้เป็นคะน้าต้นอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะใช้เป็นยอดคะน้าก็ได้เช่นกันนะครับเวลาหั่นวันนี้ผมก็จะไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่มากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทานกับผู้สูงอายุครับจะได้ทานได้ง่ายขึ้นนะถ้าเกิดปกติก็จะหั่นให้ท่อนยาวนิดนึงครับถ้าเกิดเราทำทานปกตินะกระเทียมครับมาสับรอไว้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำแป้งเท้ากันเลยครับก็จะมีนี่เลยครับแป้งเท้านะแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับซีอิ๊วดำครับเล็กน้อยนะแล้วก็น้ำเปล่าครับเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะครับเนี่ยครับพอทุกอย่างละลายเข้ากันดีได้ที่แล้วก็พักรอไว้ก่อนครับเสร็จแล้วก็เตรียมในส่วนของน้ำปรุงรสกันเลยครับเต้าเจี้ยวครับซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมกระเทียมที่เราสับไว้เมื่อสักครู่ครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะไว้ผัดกับตัวผัดผักครับพริกไทยป่นครับไข่ไก่ครับไข่ไก่นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเลยนะครับจะทำให้ตัวน้ำราดหน้าของเรามีความข้นที่ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็น้ำเปล่าครับส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามมาได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันดีเลยครับเนี่ยครับเราก็จะได้เป็นน้ำที่ไว้ปรุงรสด้านหน้าเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับเสร็จแล้วก็มาลงมือผัดเส้นก่อนเลยนะครับเปิดเตาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเลยครับ
กระทะที่เราเลือกใช้ครับแนะนำให้เป็นกระทะสแตนเลสหรือว่ากระทะเหล็กนะครับจะทำให้เวลาที่เราผัดเส้นออกมาแล้วเส้นจะได้กลิ่นหอมของกลิ่นคั่วกระทะด้วยครับทำให้ราดหน้าของเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างวันนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นกระทะสแตนเลสครับแล้วก็เทคนิคสำคัญครับให้เราเบิร์นหรือว่าวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนเลยนะครับพอกระทะร้อนจัดแล้วเราค่อยใส่เครื่องอย่างอื่นลงไปครับดีก็จะช่วยทำให้เวลาที่เราผัดแล้วเส้นก็จะไม่ติดกับกระทะครับทำให้เราผัดได้ง่ายแล้วก็ได้กลิ่นหอมคั่วกระทะด้วยครับนะครับพอกระทะร้อนจัดได้ที่เราก็น้ำมันพืชครับเล็กน้อยพอนะแล้วก็กลิ้งให้ทั่วกระทะเลยครับสังเกตดูนะให้กระทะแบบมีควันขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่ที่เราคลุกซีอิ๊วเตรียมไว้ครับใส่ลงไปเลยใส่ลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เส้นโดนกับกระทะร้อนๆสักครู่นะครับเส้นก็จะออกกลิ่นหอมเลยครับใช้ไฟแรงเลยนะครับเวลาผัดเส้นเขาแบบมีความเกรียมๆนิดๆครับแล้วก็จะสุกนุ่มขึ้นมาครับหอมมากครับตอนนี้กลิ่นทั่วกระทะหอมฟุ้งเลยแล้วก็เวลาผัดเส้นนี่เราไม่ต้องผัดนานนะครับเราผัดแค่ให้ร้อนทั่วกันนะครับแต่อย่างวันที่ผมทำ1 กิโลก็เส้นเยอะหน่อยครับต้องใช้เวลาผัดนิดนึงนะกะให้เส้นโดนความร้อนทั่วครับถ้าเกิดเราผัดนานเกินไปเส้นก็จะนุ่มแล้วก็ติดกับเป็นก้อนไปหมดนะครับให้แค่ร้อนพอนุ่มก็พอครับเนี่ยเส้นที่เป็นแป้งข้าวเจ้าเยอะๆครับเวลาโดนความร้อนก็จะนุ่มเหนียวดีมากแต่ผัดนานไปก็เป็นก้อนเลยนะครับเนี่ยครับเส้นร้อนสุกแค่ขนาดนี้ใช้ได้แล้วครับนี่ครับพักไว้ก่อนได้เลยครับเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้ผมจะผัดในส่วนของคะน้าแยกนะครับนี่แล้วแต่ความต้องการได้เลยนะครับใครจะผัดแยกแบบผมก็ได้หรือว่าจะใส่ลงไปรวมในน้ำซุปก็ได้ครับแต่ผมจะผัดแยกเพราะว่าผมอยากให้ผักคะน้ายังเขียวแล้วก็กรอบดีอยู่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำปริมาณที่มากน้ำซุปจะมีความร้อนนานครับเดี๋ยวกว่าจะทานกันหมดก็จะทำให้คะน้าเปื่อยจนเกินไปได้ครับนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับพอกระทะร้อนจัดแล้วก็น้ำมันพืชครับเล็กน้อยพอกลิ้งให้ทั่วกระทะอีกเหมือนเดิมครับแล้วก็กระเทียมครับตามด้วยผักคะน้าครับผัดใช้ไฟแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็น้ำเปล่าครับเล็กน้อยนะปิดฝาอบไว้เลยครับนี่ก็จะช่วยให้คะน้าเราเขียวกรอบนะครับเราทำแบบนี้เราก็จะปิดฝาอบไว้เลยผัดครู่เดียวครับระดับความสุกนิ่มของผักคะน้านี้ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ข้อดีของนี้คือเราสามารถพักเอาไว้ได้นานครับโดยที่คะน้าไม่นุ่มแล้วก็เปื่อยจนเกินไปครับเราใส่น้ำลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้ผักคะน้าเราสุกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลำพังแค่คะน้าอย่างเดียวจะไม่ค่อยมีไอ้น้ำขึ้นมาครับเราก็จะทำให้กระทะไหม้ได้ง่ายด้วยนะครับเติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับผักจะเขียวกรอบแล้วก็สุกง่ายครับเนี่ยครับคะน้าสุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วปิดเตาได้เลยครับนี่ก็พักใส่จานรอไว้ได้เลยครับเราก็จะให้คะน้าเขียวๆกรอบๆไว้ทานกับราดหน้าแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำราดหน้ากันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้เราตั้งน้ำร้อนไว้ให้เดือดก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็หมูที่เราหมักไว้ครับใส่ลงไปได้เลยใส่ลงไปแล้วก็คนให้กระจายได้เลยนะครับเวลาต้มก็ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อนนะระหว่างที่เรารอให้น้ำเดือดครับก็น้ำแป้งที่เราผสมเตรียมไว้อันนี้ก็คนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าพอปล่อยไว้สักพักครับแป้งก็จะนอนก้นแล้วก็ให้เราสังเกตดูด้วยนะครับถ้าเกิดมีแป้งนอนก้นหรือเป็นเม็ดอยู่ครับให้เรากรองสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับแต่อย่างนี้ผมแป้งละลายดีเลยครับละลายหมดเลยก็ไม่ต้องกรองเนี่ยครับพอน้ำเริ่มกลับมาร้อนแล้วกำลังจะเดือดแล้วนะครับก็น้ำที่เราปรุงรสมาสักครู่ครับใส่ลงไปได้เลย
ใส่ลงไปแล้วก็คนเล็กน้อยพอนะครับปล่อยไว้สักครู่เหมือนกันครับให้น้ำเริ่มที่จะร้อนแล้วก็กลับมาเดือดอีกครั้งนะครับในส่วนของรสชาตินี่ก็สามารถปรุงปรับได้ตามความชอบเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบทานหวานหรือว่าไม่อยากให้ออกรสหวานมากครับในส่วนของน้ำตาลที่เราใส่ในน้ำแป้งครับสามารถปรับรสลงก่อนได้นะครับหรือว่าใครจะเอาไว้ใส่ปรุงต่างหากก็ได้เช่นกันนะครับแต่สูตรที่ผมทำไว้จะลงตัวพอดีอยู่แล้วผมก็เลยจะปรุงใส่ลงไปในนั้นเลยครับเพราะว่าตัวน้ำตาลตัวนี้ก็จะช่วยให้แป้งไม่จับตัวนอนก้นได้ง่ายครับเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มสีสันนะครับในส่วนนั้นสังเกตดูน้ำซุปของเราตอนนี้นะครับก็จะเป็นไข่ที่จะเริ่มสุกขึ้นมาแล้วก็ลอยหน้าครับปล่อยไว้สักครู่ได้เลยครับรอให้น้ำเดือดก่อนนะเพราะว่าไข่ตัวนี้ครับก็จะช่วยเพิ่ม texture ให้กับน้ำราดหน้าของเราครับให้ดูมีความข้นแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับนะครับพอสังเกตว่าน้ำร้อนจัดแล้วก็กลับมาเดือดแล้วนะครับให้เราคนตัวน้ำซุปครับคนให้น้ำวนเป็นทางเดียวกันนะครับเวลาคนทางเดียวกันนะครับแล้วก็น้ำแป้งนะครับที่เราผสมไว้คนให้ดีก่อนด้วยนะครับทยอยเทเติมลงไปได้เลยครับเวลาใส่ลงไปก็คนเร็วๆด้วยนะครับเพื่อให้น้ำแป้งไม่จับกันเป็นก้อนนะครับคนเร็วๆแรงๆได้เลยครับน้ำราดหน้าเราก็จะข้นหนืดขึ้นมาเลยครับสีสันก็ดูน่าทานเลยครับก็จะมี texture ของไข่ที่อยู่ในน้ำนี่ครับข้นๆเลยนะรอให้น้ำราดหน้ากลับมาเดือดอีกครั้งครับแล้วก็แป้งสุกดีนะครับนี่ก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับตามขอบหม้อด้วยนะครับไม่ให้แป้งติดขอบหม้อแล้วไหม้เนี่ยกลิ่นก็หอมดีมากครับสีสันก็ดูดีเลยครับน่าทานมากเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเดือดดีแล้วสังเกตดูความข้นหนืดครับถ้าเกิดยังข้นไม่พอสามารถเติมในส่วนของแป้งเพิ่มได้นะครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูได้นะครับขั้นตอนนี้ระวังร้อนนะครับร้อนนานมากหอมแล้วก็รสชาติกำลังดีเลยครับนี่ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับเส้นใหญ่แล้วก็นุ่มแล้วก็หอมดีมากครับก็ผัดคะน้าครับแล้วก็พระเอกของเราครับน้ำราดหน้าครับข้นๆหอมๆครับหมูก็นุ่มเด้งดีเลยครับน่าทานมากโรยพริกไทยป่นเล็กน้อยครับเพิ่มความหอมอร่อยเท่านี้แหละครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วครับราดหน้าเส้นใหญ่หมูนุ่มครับหมูนุ่มเด้งดีเลยครับเส้นก็หอมกลิ่นคั่วกระทะน้ำราดหน้าก็ข้นดูน่าทานมากครับที่สำคัญคือเวลาเราปล่อยไว้นานๆผักก็จะไม่เหี่ยวสลดไปด้วยนะครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นหนึ่งเมนูที่ทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ